มากโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีชุมทางบางใหญ่มีสัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นที่4-5ปลายทางสถานีหนองคายออกจากสถานีชุมทางบางใหญ่ไปแล้วเสียงประกาศที่คุ้นเคยฮะที่สถานีหนองบัวลายเป็นสถานีต่อไปไทยอีกยาวไกลนะฮะ76เอาเรียบร้อยเข้าไปรอบละ9 บาทเสียงประกาศที่คุ้นเคยฮะดีครับกับ